สวัสดีครับที่เห็นเป็นปลั๊กพ่วงกำลังวัตต์สูงนะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยเป็นสินค้าออกแบบมาใหม่จากร้านเซฟโทนิกนะครับผมก็เห็นว่าสินค้าตัวนี้เขาค่อนข้างทนกำลังวัตต์สูงนะผมจะเอามาใช้กับเครื่องอบผ้าที่บ้านนะครับผมซื้อเครื่องอบผ้ามาใหม่เป็นเครื่องอบผ้าที่กำลังวัตต์สูงพอสมควรตอนเขากินไฟเนี่ยเขาจะกินไฟ 2,300 วัตต์เลยนะซึ่งเต็มเราไม่สามารถที่จะใช้งานกับปลั๊กไฟทั่วไปได้ปกติแล้วเนี่ยปลั๊กผนังสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่น้อยสุดก็16แอมป์นะครับฉะนั้นเวลาเขากินไฟเนี่ยเราไม่ควรจะใช้กับปลั๊กพ่วงเพราะว่าที่แน่ๆเนี่ยปลั๊กพ่วงมันจะร้อนผมลองใช้กับตัวหัวปลั๊กแปลงธรรมดาปลั๊กแปลงร้อนมากเลยนะครับฉะนั้นเวลาที่เราดึงกำลังวัตต์สูง 2,200 วัตต์หรือ 2,300 วัตต์เนี่ยมันเต็มแม็กเป๊ะๆ10แอมป์ซึ่งปกติแล้วปลั๊กพ่วงทนไม่ไหวอยู่แล้วมันจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งไม่ควรจะพ่วงกับอย่างอื่นเลยเด็ดขาดนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นต้องพ่วงคุณก็ควรจะมีปลั๊กพ่วงที่สามารถทนกำลังวัตต์ได้มากกว่า 2,300 วัตต์ขึ้นไปซึ่งปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างสวยมากนี่เป็นหน้าตาของปลั๊กพ่วงนะครับสามารถออกแบบมาได้สวยแล้วก็ดูง่ายสะอาดสะอ้านนะครับดูแข็งแรงบึกบึนดีแล้วก็เขามีเอกสารมาให้นะครับตามนี้สามารถที่จะลงทะเบียนเพิ่มปกติแล้วจะมีประกันจากเซฟโทนิกที่3ปีลงทะเบียนเพิ่มรับอีก2ปีรวมเป็น5ปีนะครับตามนี้นะข้อมูลอื่นๆก็ลองดูในหน้าร้านของเขานะครับรวมถึงคอมเมนต์ด้วยตอนนี้ผมเห็นร้านเขามียอดขายสูงมากตอนนี้กำลังพุ่งเลยนะครับหลายๆอย่างเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถที่จะกรองไฟได้ด้วยตัวนี้เป็นโมเดลรุ่น SB-5E 5E ก็คือมี5ช่องนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีบอกว่า off on นะครับค่อนข้างดูนุ่มแล้วก็แน่นดีนะครับตัวนี้มีไฟสถานะ power on แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าสามารถที่จะรองรับกระแสไฟได้สูงสุด16แอมป์หรือประมาณ 3,680 วัตต์ทั้งหมดนะซึ่งปกติแล้วเวลาที่ใช้งานรวมกันเนี่ยแต่ละพอร์ตเท่าที่ดูเขาจะสามารถรองรับได้16แอมป์เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะรองรับได้สูงสุดนะที่เขาเขียนตรงนี้คือ16แอมป์250โวลต์นะครับตรงนี้นะเขียนเล็กๆตรงนี้แต่ละพอร์ตเนี่ยเขารองรับได้16แอมป์อยู่แล้วนะครับ16แอมป์250โวลต์แม็กสุดนะฉะนั้นเวลาที่คุณเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าไม่เกิน16แอมป์เนี่ยเขาก็จะสามารถแชร์กันได้ปกตินะครับก็ให้ระวังว่าไม่ควรจะแชร์กันมากกว่า 3,600 วัตต์นะครับก็สูงสุดค่อนข้างโอเคมากๆเลยผมรู้สึกชอบแล้วก็ทำออกมาได้ดีตัวนี้จะมี Surge Protection ด้วยนะครับตัว Surge Protection ตามที่เขาเขียนไว้หน้าเว็บเนี่ยเขาบอกว่ารองรับได้ประมาณ 1,000 กว่าจูลนะซึ่งก็โอเคระดับหนึ่งนะครับสามารถเพียงพอกับการปกป้องเครื่องใช้ไฟฟ้าเราอยู่แล้วนะครับก็ปกติแล้วอย่างน้อยๆคือปลั๊กพ่วงสามารถที่จะรับพลังงานตรงนี้ได้ทำให้ไม่ถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับก็สบายใจได้นะครับตัวนี้จะมีฟิลป้องกันโอเวอร์โหลดมาให้ด้วยนะครับเขาจะทิปเมื่อมีการใช้งานสูงสุดนะเป็นการป้องกันไฟไหม้นะครับมาดูขนาดสายครับสายเขาให้ขนาด3คูณ 1.5 สแควร์มิลลิเมตรมาซึ่ง 1.5 สแควร์มิลลิเมตรเนี่ยสามารถรองรับกระแสไฟ16แอมป์ได้สบายๆนะครับกำลังวัตต์ก็ไม่มีปัญหาซึ่งเขารองรับได้มากกว่า16แอมป์อยู่แล้วนะเท่าที่ผมจำสเปคลองหาข้อมูลได้นะครับโดยปกติตัวปลั๊กตัวสายเนี่ยโอเคให้มาเยี่ยมนะครับตัวปลั๊กรองรับได้16แอมป์250โวลต์นะครับตามนี้เป็นปลั๊กมาตรฐาน3ขาแล้วก็ขาจะมีขั้วโลหะแค่อยู่ตรงปลายนี่คือมอก.ปัจจุบันของไทยนะครับอื่นๆเขาคิดมาดีแล้วรวมทั้งบริเวณที่เป็นปลั๊กเนี่ยให้ปลั๊กห่างมานะครับตัวนี้จะห่างพอสมควรนะเนี่ยถ้าเกิดห่างแบบนี้คุณสามารถเอาอะแดปเตอร์ใหญ่มาเสียบได้สบายๆเขาเอาแบบมาดีส่วนเรื่องขาปลั๊กก็ไม่ต้องห่วงครับแน่นดีมากทดสอบเรียบร้อยแล้วตัวนี้มี2จังหวะนะครับนี่แน่นๆเลยนะถ้าเกิดว่าทดสอบแบบนี้ก็ไม่หลุดแน่นอนเนี่ยครับสบายๆเลยไม่หล่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมพยายามดึงแบบนี้ตัวเครื่องตัวฐานมันหนักมากมันจะหลุดแน่นอนเนี่ยครับแต่ก็แน่นนะสังเกตดูนะเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับลองมาดูอื่นๆบ้างแบบอื่นๆเนี่ยก็ทุกอย่างปกติหมดเลยเนี่ยครับแน่นดีมี2จังหวะนะสเต็ปแรกสเต็ป2นะครับถือว่าแน่นมากเนี่ยแน่นสุดๆเลยเพราะว่าตัวเครื่องนี้มันหนักสุดๆนะครับบอกเลยว่าโอ้โหทำได้หนักแน่นเป็นเหล็กชัดๆเลยนะครับโอเคเนี่ยแข็งแรงดีส่วนปลั๊กขากลมไม่ต้องห่วงแน่นแน่นอนครับเนี่ยโอเคนะครับตามนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปลั๊กแบบนี้ก็สบายไม่มีปัญหาครับแต่ว่าตัวนี้มันจะชนแน่นอนเพราะว่ามันกว้างเกินไปนะครับเป็นสมาร์ทปลั๊กนะต้องหาอีกแนวหนึ่งแต่ก็แน่นดีนะครับเนี่ยแน่นมากๆโอ้โหรู้สึกว่าแน่นสุดๆนะครับ
ต้องหาจังหวะนิดนึงนี่นะสบายมากนะครับแน่นสุดๆเลยแล้วก็ถ้าเป็นแบบปลั๊กปราบเซียนแบบนี้นะครับก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับเนี่ย2สเต็ปนะสเต็ป1นะครับสเต็ป2ยังแน่นอยู่ทดสอบให้ดูได้นะครับไม่หล่นถือว่าแน่นมากกับปลั๊กปราบเซียนแบบนี้ตัวหัวปลั๊กที่เป็นแบบเกาหลีเนี่ยมันเรียวเล็กเกินไปแล้วมันหลวมง่ายมากนะครับเวลาที่คุณใช้เนี่ยคุณก็ต้องหาปลั๊กที่มันดีๆหน่อยแบบนี้แหละเซฟทอนิกยี่ห้อเซิร์กการ์ดทำออกมาได้ดีครับยืนยันส่วนตัวหัวชาร์จแบบนี้หนาๆแบบนี้ก็สบายมากนะครับลองสังเกตดูเวลาที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยเขาจะอยู่พอดีเลยล็อกของเขาเลยนะครับตามนี้นะเขาเอาแบบมาได้ค่อนข้างโอเคตัวบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยกว้างนะครับฉะนั้นเวลาที่เราใช้อะแดปเตอร์ที่กว้างๆเนี่ยเขาก็จะสามารถเรียงกันได้แบบนี้นะครับถือว่ายืนยันทำได้ดีมากเหมาะกับการใช้งานในบ้านและการใช้งานในออฟฟิศมากเลยนะครับมอกจากเซฟทอนิกนะครับเป็นยี่ห้อเซฟทอนิกก็เป็นร้านค้าออนไลน์นะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใต้คลิปเอาไว้ให้เขาทำได้ดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าตัวนี้วางขายหลายร้านเลยเข้าใจว่าเซฟทอนิกเขาเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็เป็นดิสติบิวเตอร์ในเมืองไทยด้วยข้อมูลด้านล่างก็ตามนี้ครับสังเกตดูข้อมูลเขามีการเลื่อนมาให้ด้วยโอ้โหทำได้ดีเลยตัวนี้ติดมาให้ไม่เลื่อนแน่นอนนะครับรู้สึกว่าสินค้าเขามีคุณภาพมากๆเลยน็อตก็ทำได้แน่นดีมีตรงนี้เขียนว่า Circ Suppressor นะครับเข้าใจว่าเป็นฟังก์ชันของการ Circ Protection นั่นแหละนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆตัวนี้จะเป็นมอกและข้อมูลของผู้ผลิตนะครับรวมถึงตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะสติกเกอร์ก็ตามนี้นะครับ 3,680 วัตต์ IP20 นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีความสามารถที่จะกันฝุ่นกันกระแทกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยครับทำได้ดีเยี่ยมโดยส่วนตัวนี้ชอบครับเยี่ยมเลยกับการใช้งานกระแสไฟสูงนะครับดูเหมือนเขาดีไซน์มาออกแบบมาให้ใช้งานทั่วไปนะครับปกติแล้วทั่วไปถ้าหลายๆคนเคยใช้ปลั๊กบล็อกยางเนี่ยมันจะเป็นดำๆมืดๆทึมๆแล้วมันจะไม่ได้มีโครงสวยแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งปลั๊กพ่วงมันจะเป็นรวมๆกันแต่ตัวเนี้ยเขาเอาแบบมาใหม่ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับการใช้งานที่บ้านได้ง่ายๆพกพาง่ายแล้วก็โดยเฉพาะมีถุงแบบนี้มาให้นะครับเป็นถุงผ้ามีพลาสติกด้วยเหมาะกับการพกพาอย่างยิ่งนะครับพกพาแล้วเห็นข้อมูลภายในด้วยแล้วก็ตรงนี้จะมีข้อมูลของเซิร์ฟการ์ดอยู่นะครับเป็นรุ่นเซิร์ฟการ์ดแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยเป็นเซฟทอนิกนะครับเวลาพกเนี่ยพกออกงานพกไปร้านค้าพกไปออกบูธสินค้าอะไรพวกนี้มันง่ายครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เต็มกำลังปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราต่อไฟมาจากปลั๊กพ่วงส่วนกลางนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้กับเครื่องที่เป็นเครื่องกำเนิดความร้อนหม้ออบลมร้อนเวลาออกงานแล้วพวกเนี้ยที่แน่ๆคุณจะต้องใช้ปลั๊กพ่วงที่รองรับกระแสไฟมากกว่าปกตินะครับปกติแล้วปลั๊กพ่วงทั่วไปเนี่ยจะได้10แอมป์ 2,300 วัตต์แต่ตรงนี้คือ16แอมป์ทำให้มันเหลือแก็บที่จะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นนะครับหรือพ่วงไปเป็นปลั๊กพ่วงธรรมดาก็ได้ถือว่าปลั๊กพ่วงตรงเนี้ยออกแบบมาเพื่อชนกับจีนเลยนะจีนเขามีการขายแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะพอสมควรมาก่อนแต่ว่าเขาจะไม่ได้แยกสวิตช์พวกนี้และอีกอย่างหนึ่งคือดูไม่ดีเท่านี้ตัวนี้ออกแบบมาได้ดีมากเซิร์ฟการ์ดออกแบบมาเพื่อใช้งานประโยชน์ทั่วไปประโยชน์ใช้สอยแล้วออกบูธได้ง่ายๆพกพาได้สะดวกนะครับมีกระเป๋ามาให้ด้วยเหมือนเขาคิดมาแล้วนะครับผมก็จะเอามาใช้กับเครื่องอบผ้าแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับทำได้ดีผมจะทดสอบกับเครื่องอบผ้าอิเล็กโทรลักนะครับซึ่งเครื่องอบผ้าตัวนี้เท่าที่ผมใช้งานมาเขาดึงกำลังไฟสูงสุดตอนทำความร้อนช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,300 วัตต์นะครับก็เต็มๆเลยเวลาที่เราเสียบปลั๊กพ่วงทั่วไปเนี่ยมันจะร้อนแน่ๆผมสัมผัสที่ตัวหัวปลั๊กหรือแม้แต่ตัวแปลง3ขาเป็น2ขาเนี่ยโหลดสูงมากๆแล้วมันค่อนข้างร้อนนะครับแต่ยังไม่ถึงละลายนะแล้วตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นปลั๊กเซฟโทนิกตัวนี้มาใช้ชั่วคราวเพื่อทดสอบดูว่าตัวปลั๊กเนี่ยจะร้อนหรือเปล่านะครับจะเช็คดูว่าทั้งตัวปลั๊กแล้วก็สายไฟหัวปลั๊กกับพวกนี้เป็นยังไงบ้างซึ่งปกติก็ควรจะต้องไม่ร้อนเพราะว่าเขารองรับได้16แอมป์การใช้งานกับ10แอมป์เนี่ยถือว่าสบายมากนะครับจุดหนึ่งที่ผมชอบรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีก็คือกันเลื่อนครับเนี่ยผมพยายามที่จะดันไม่ไปเพราะว่ามันแน่นมากนะครับด้านล่างมีหมุดกันลื่น4หมุดค่อนข้างใหญ่ทำได้ดีครับผมก็จะลองแบบนี้เลยเสียบปลั๊กครับแล้วก็หลังจากนั้นผมจะเปิดสวิตช์ให้ไฟเข้าเนี่ยไฟเข้าแล้วนะครับก็จะมีไฟบ่งบอกสถานะเป็นสีน้ำเงินว่าไฟเข้าตัวปลั๊กพ่วงเซอร์การ์ดแล้วนะครับแล้วก็เปิดใช้งานโอเคแล้วจะเริ่มอบผ้าตามปกตินะครับผมก็จะใช้โหมดอบผสมนะครับก็คือผสมผ้าทุกอย่างไว้ด้วยกันไม่เป็นไรเป็นโหมดทั่วๆไปนะครับแล้วก็ปรับเวลามาที่ประมาณ2ชั่วโมงตามนี้แล้วเราก็เริ่มครับ
ปกติเครื่องอบผ้าโดยทั่วไปเวลาเริ่มต้นเนี่ยเขาจะใช้กำลังวัตต์ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,350 วัตต์นะครับก็เต็มๆตอนนี้ก็เริ่มอบผ้าอยู่นะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานไปปกติแล้วระหว่างการทำงานเนี่ยครับเขาก็จะดึงไฟไปก็จะมีความอุ่นๆขึ้นมาที่ตรงหัวปลั๊กนิดหน่อยซึ่งไม่เป็นไรอุ่นนิดเดียวนะครับแต่ตัวแปลงหรือว่าปลั๊กพ่วงถ้าจะให้ดีควรจะใช้ปลั๊กพ่วงที่สามารถทนกำลังวัตต์สูงมากกว่า 2,300 นะใช้มาตรฐานไม่ได้อันนั้นสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับแต่สำหรับเครื่องทำความร้อนเตาอบอะไรพวกเนี้ยที่มันกินกำลังไฟสูงๆเนี่ย 2,200 วัตต์เป๊ะๆหรือเอามาพ่วงกันควรจะใช้ปลั๊กพ่วงที่ทนกำลังไฟได้ 16 แอมป์หรือมากกว่า 3,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับตามนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนว่าปลั๊กเขาจะร้อนหรือเปล่านะครับผ่านมาประมาณ10 นาทีนะครับผมลองทดสอบดูตอนนี้ปิดเครื่องไปก่อนนะครับมาดูปลั๊กพ่วงว่าเป็นยังไงบ้างจะลองดูที่หัวปลั๊กนะครับหัวปลั๊กตรงนี้ถอดออกมาแล้วรู้สึกว่าตัวหัวปลั๊กตรงนี้จะอุ่นๆเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเขาเป็นหัวปลั๊กที่ออกแบบมา10 แอมป์นะตรงนี้เป็นของเครื่องอิเล็กโทรลักนะครับ10 แอมป์250 โวลต์ก็อุ่นๆนิดหน่อยนิดเดียวมาดูตรงปลั๊กตรงนี้บ้างนะครับหัวปลั๊กออกแบบมาได้ค่อนข้างดีตรงนี้ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลยครับรู้สึกอุ่นๆผมไม่แน่ใจว่ามือผมอุ่นเองหรือเปล่านะแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับถือว่าเยี่ยมทั้งปลั๊กพ่วงออกแบบมาได้ค่อนข้างดีน่าใช้นะครับแล้วก็สามารถทนความร้อนได้ที่แน่ๆ 2,300 วัตต์เนี่ยสบายๆเพราะว่าเขาออกแบบมาสามารถที่จะรับกำลังไฟได้ 3,680 นะครับถือว่าเยี่ยมเลยทุกๆคนคอมเมนต์ไม่เสียเดียวกันส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าหลังจากทดสอบแล้วรู้สึกว่ามั่นใจดีครับการใช้งานตัวนี้ดูครบทุกด้านแข็งแรงปลอดภัยรวมถึงประกัน 5 ปีเลยนะครับประกัน 5 ปีมาแบบนี้รู้สึกว่ามั่นใจแน่นอนนะครับสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนง่ายใส่ท้ายรถกรณีที่เราต้องทำงานกับเครื่องทำอาหารหรือเครื่องกำเนิดความร้อนพวกเตาอบตู้ไฟหรือหม้อทอดอะไรพวกนี้ครับมั่นใจมากสามารถพกพาไปแล้วก็ใช้งานได้สบายๆมั่นใจแน่นอนครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามาพร้อมกระเป๋าก็ครบถ้วนครับสามารถที่จะพกพาได้ง่ายๆยัดใส่กระเป๋าพกไปด้วยเลยไม่เกะกะครับก็เอามาฝากประมาณนี้สินค้าตัวนี้รู้สึกว่าทำได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับมีหน้าหลายยอดขายก็สูงปี๊ดเลยสามารถที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วก็ดูยอดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนถ้าในมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบเพิ่มแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ